วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มีเจ้าหนึ่งของเดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับที่มาโดยอยู่นี่นะครับไม่ต้องรีบกับทีครับเดี๋ยวกำลังกลับอยู่ครับจากกล้องพี่พิมพ์หน่อยนี่จากกล้องเรามองนะครับโอ้ยเก่งมากนะครับรถเรานะครับไปกวางตั้งลาวจนเปียกหมดแล้วนี่ครับเราวันนี้ดูวิวบรรยากาศไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับถึงที่เล่นน้ำแล้วเรายังไม่ดูคลิปที่ไปชมปูแล้วป๊อปปลารู้มาก็ไปดูกันได้กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่อง1214ทีวีด้วยนะครับครับไปแล้วครับโอ้ยตากล้องเราตากล้องนี่มีทีมงานรออยู่แล้วนะครับทีมงานเราเยอะนะครับเยอะแยะมากมายดูครับนี่คือเรือนะครับดูโอ้ยตากล้องใหญ่บิดเองนี่ทีมงานเราครับทีมงานของเราครับเปลี่ยนตากล้องก่อนเอาครับตากล้องเอาเลยครับกินขนมก่อนไหมขนมไม่ก่อนกินตากล้องเอาขนมก่อนกินกันขนมนี่นะครับขนมนะครับพี่เต้รีวิวขนมก่อนครับอร่อยไหมครับอร่อยมีไส้อะไรครับนี่ครับเป็นน้ำเค็มนะครับกินขนมมันค่ะเป็นน้ำเค็มนะครับน้ำมันขึ้นเหนือครับอย่างนี้น้ำครับผม I was leaking into darkness, something to hold on. Found you when you were so broken, felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with จับ you. โดนจะไปกระโดดพร้อมกันนะโอเคครับนี่เขาจะกระโดดพร้อมกันแล้วนะครับมาดูกันนี่ก็จะเป็นน้ำนะครับลึกมากครับมือผมเปียกคนสุดท้ายแล้วมาดูกันนี่ครับ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามไอ้จ้อง1214 TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ